good to the young to the Don't to the good to the running อันยอง สวัสดีครับทุกคน ถ้าจะพูดถึงหนึ่งในซีรีส์กระแสแรงและมีเรตติ้งที่ดีมากๆรวมถึงกำลังถูกพูดถึงมากที่สุดณขณะนี้คงเป็นเรื่องไหนไม่ได้นอกจาก Extraordinary Attorneyอูยองอูทนายอัจฉริยะวันนี้โอติงจะมาเล่าถึงผู้รับบทอูยองอูซึ่งก็คือพักอึนบินในโอติงป้ายยาพักอึนบินเส้นทางจากนักแสดงเด็กที่เข้าวงการตั้งแต่วัย4 ขวบสู่นางเอกแถวหน้าฝีมือดีการแสดงของเธอนั้นดีมากๆมีความเป็นธรรมชาติทำให้ทุกคนตกหลุมรักแต่ก่อนมาถึงจุดนี้เธอผ่านการแสดงเรื่องอะไรมาบ้างและเรื่องราวการแสดงของเธอจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติงนะครับพักอึนบินเกิดวันที่ 4 กันยายน 1992 ที่โซลเกาหลีใต้เธอมีพี่ชาย1 คนโดยเธอจบการศึกษาจากโซกัง University สาขาจิตวิทยาและสื่อสารมวลชนปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงสังกัดค่ายนามูแอคเตอร์พักอึนบินเริ่มต้นทำงานตั้งแต่ยังเด็กมากๆโดยวัยเพียง 4 ขวบโดยในปี 1996 เธอเข้าสู่วงการจากการเป็นนางแบบโฆษณาก่อนที่ในปี 1998 เธอจะได้เดบิวต์ในซีรีส์เกาหลีเรื่อง White Nights 3.98 ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้แสดงในละครโทรทัศน์และภาพยนตร์อีกหลายเรื่องในฐานะนักแสดงเด็กไม่ว่าจะเป็น MBC Best Theater I Only Know Love The Thief's Daughter A Girl's Prayer Empress Myeong-song Sangdo Guardian Angel Theater of Our Stories Yuna's Sketchbook Diary Me and My Transformed Dad Kitchen Maid My Love Patsy Heart Love Guard Slipper Memories The Romantic President Age of Warriors Country Princess The King's Woman Autumn Friend Stained Glass Has the Shower End How to Keep My Love Encounter Resurrection Hong Kong Express Dream of an Exciting New School Term Soul 1945 My Beloved Sister Catching Up with Gangnam Moms The Legend Lobby Yips ซึ่งเธอได้รับคำชมอย่างมากในฝีมือการแสดงที่เรียกได้ว่าเก่งเกินอายุโดยมีผลงานดังๆคือ Queen Sontok หรือซอนต็อกมหาราชินี3 แผ่นดินในปี 2009 และเรื่อง The Iron Empress หรือ Empress Chonchu ในปี 2009 เช่นกันที่ทำให้เธอได้รับรางวัลครั้งแรกด้วยวัยเพียง 17 ปีจากงาน KBS Drama Awards สาขา Best Young Actress ในปี 2009 นี้เองพักอึนบินยังได้มีประสบการณ์ได้รับบทนำในละครเวทีครั้งแรกในปีเดียวกันนี้ถึงได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรร่วมกับชินดงโฮในรายการ Boys and Girls Music Countdown ทางช่อง Mnet ต่อมาในปี 2010 เธอได้แสดงนำในภาพยนตร์ครั้งแรกในหนังสยองขวัญเกาหลีเรื่อง Death Bell 2 Bloody Camp และต่อมาในปี 2011 เธอได้รับเชิญในซีรีส์เรื่อง Dream High โดยรับบทเป็นโกเฮเยซองน้องสาวของนางเอกตอนโตและได้มีผลงานซีรีส์ย้อนยุคอีก1 เรื่องก็คือเกเยแบ็กยอดขุนพลกู้บัลลังก์ซึ่งได้รับบทเป็นอึนโกที่รับบทโดยซงจีเฮลในช่วงวัยรุ่นหลังจากผ่านการรับบทสมทบและงานแสดงทั้งภาพยนตร์ละครเวทีซีรีส์มิวสิกวิดีโอมามากกว่า30 เรื่องพักอึนบินในวัย 20 ปีก็ได้รับบทนำในวัยผู้ใหญ่ครั้งแรกในปี 2012 ในซีรีส์เรื่อง Operation Proposal ซีรีส์ที่รีเมคมาจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Operation Love ย้อนเวลาไปหารักซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่พักอึนบินประกบคู่กับนักแสดงมากฝีมือยูซึงโฮทั้งคู่เคยถ่ายแบบและแสดงร่วมกันมาแล้วในฐานะนักแสดงเด็กไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ปี 2007 เรื่อง The Legend ซีรีส์เรื่อง Queen Sontok และมิวสิกวิดีโอเพลง Like a Star ของแทยอนกับ The One โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวความรักของคังแบ็คโฮและฮัมอีซึนทั้งคู่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ชั้นประถมแบ็คโฮไม่เคยยอมรับความรู้สึกที่เขามีต่อเธอโดยที่ไม่รู้ว่าอีซึนก็แอบรักเขามานานกว่า 20 ปีแล้วจนกระทั่งในพิธีแต่งงานของอีซึนที่กำลังจะแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นแบ็คโฮรู้สึกเสียใจที่ไม่เคยสารภาพรักกับเจ้าสาวและในวันนั้นเขาได้เจอกับผู้ควบคุมเวลาที่ได้ปรากฏตัวขึ้นและเสนอโอกาสครั้งที่ 2ให้กับเขาเพื่อเอาชนะใจอีซึนรักแรกและรักเดียวของเขาเรื่องราวจะเป็นยังไงไปหารับชมกันได้นะครับพักอึนบินยังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยในเพลง A Little Love Storyต่อมาปี 2013 เธอเล่นละครซีรีส์ย้อนยุคเรื่องฮอจุน The Original Story ละครตอนยาวกว่า135 ตอน
และยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Secretly Greatly โดยเธอรับบทเป็นยุนยูรันก่อนที่ในปี 2014 จะได้มีซีรีส์ย้อนยุคต่อเนื่องในเรื่อง Secret Door ซึ่งเธอได้รับบทเป็นพระชายาฮเยกยองชายาสุดแกร่งขององค์รัชทายาทอีซอนที่รับบทโดยอีเจฮุนต่อมาปี 2015 อึนบินไม่มีผลงานใหม่ๆก่อนที่ในปีถัดมา 2016 เธอได้รับบทรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Entertainer และได้มีผลงานเว็บซีรีส์เรื่อง Choco Bank ที่ได้ประกบคู่กับไข่เอ็กโซในบทบาทของฮาโชโคนางเอกของเรื่องที่เปิดร้านขายช็อกโกแลตแต่ว่าร้านกำลังจะล้มละลายเพราะบริหารเงินไม่เป็นโดยเธออยากเปิดร้านเพียงเพราะว่ารักการทำช็อกโกแลตเท่านั้นเรื่องนี้มีทั้งหมด6ตอนละ14นาทีสามารถหารับชมกันได้นะครับก่อนที่ช่วงปลายปีเธอได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Hello My 20s Richie 1 Age of Youth ในบทบาทของซงจีวอนหนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องเธอเป็นนักศึกษาคณะวารสารศาสตร์เป็นคนตลกขี้เล่นแต่ข้อเสียสำคัญคือเป็นคนขี้โกหกโดยเรื่องราวจะดำเนินผ่านตัวละครหลักหญิงสาว5คนที่ได้มาอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านพักเบลเอพ็อกเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนสาวทั้ง5จากคนแปลกหน้าที่ต้องมาอาศัยอยู่ด้วยกันตอนแรกอาจจะไม่ชอบหน้ากันแต่พอได้อยู่ด้วยกันแล้วมาสัมผัสนิสัยใจคอก็ทำให้รู้ว่าแต่ละคนมีมุมมองในชีวิตที่แตกต่างกันไปสามารถไปหารับชมเรื่องนี้กันได้ทาง Netflix และเธอก็รับบทนำต่อเนื่องในซีซั่น2ในปี 2017 ด้วยในช่วงปลายปี 2016 ถึงต้นปี 2017 เธอก็มีผลงานซีรีส์อีกหนึ่งเรื่อง Father I'll Take Care of You ซีรีส์แนวครอบครัวตอนยาวกว่า50 ตอนในเรื่องนี้พักอึนบินได้แสดงนำร่วมกับอีแทฮวานโดยเธอรับบทเป็นโอดงฮีสาวน้อยที่ต้องเดินทางไปตามหาพี่ชายหลังจากที่เขาแอบขายร้านของครอบครัวและขโมยเงินหนีไปไต้หวันเรื่องราวจะเป็นยังไงไปหารับชมกันได้นะครับต่อมาช่วงปลายปี 2017 ถึงต้นปี 2018 อึนบินได้รับบทนำในซีรีส์กฎหมายเรื่อง Judge vs Judge หรือ Nothing to Lose โดยเรื่องนี้อึนบินจะรับบทนำประกบคู่กับยอนอูจินในบทบาทของผู้พิพากษาอีจองจูผู้พิพากษาสาวเลือดร้อนที่ชอบใช้คำพูดหยาบคายและรุนแรงกับจำเลยในขณะพิจารณาคดีอยู่ในศาลซึ่งตัวเธอเองนั้นก็ต่อสู้กับคนใหญ่คนโตที่ได้ใส่ร้ายพี่ชายของเธอว่าเป็นฆาตกรในคดีฆ่าคนตายสามารถหารับชมเรื่องนี้กันได้นะครับต่อมาปี 2018 อึนบินได้รับบทนำในซีรีส์สืบสวนสอบสวนสยองขวัญเรื่อง The Ghost Detective ประกบคู่กับชเวแดเนียลโดยรับบทเป็นจองยออุลหญิงสาวที่ไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดเธอได้ทำงานเป็นผู้ช่วยของอีดาอิลนักสืบเอกชนอดีตนายทหารที่ถูกปลดประจำการทั้ง2คนทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขคดีพิศวงและบางคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องพูดผีเรื่องราวจะเป็นไงสามารถหารับชมกันได้นะครับต่อมาช่วงปลายปี 2019 ถึงต้นปี 2020 อึนบินได้มารับบทนำในซีรีส์กีฬาเรื่อง Hot Stove League ซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของทีมเบสบอลอาชีพ Dreams ทีมที่กำลังประสบปัญหาผลงานย่ำแย่โดยพักอึนบินได้รับบทเป็นอีเซยองผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการหญิงหนึ่งเดียวของทั้งลีกที่มีความผูกพันกับสโมสร Dream What the fuck เธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจโดยเธอจะได้ทำงานร่วมกับแบ็กซึงซูผู้จัดการทีมคนใหม่ซีรีส์เรื่องนี้ทำเรตติ้งสูงสุดมากกว่า 20% และซีรีส์เรื่องนี้ยังได้รางวัลละครยอดเยี่ยมรวมถึงได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในหลากหลายเวทีการันตีด้วยผลงานรางวัล Best Drama จากงาน แพ็กซังอาร์ตอวอร์ดครั้งที่ 56 ประจำปี 2020 และเรื่องนี้ยังส่งผลให้เธอได้รางวัลส่วนตัวเป็นครั้งแรกในฐานะนักแสดงวัยผู้ใหญ่จากงาน Grimme Award 2020 สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมและในปี 2020 อึนบินได้รับบทนำประกบคู่กับคิมมินแจในซีรีส์เรื่อง Do You Like Brahms หรือชื่อไทยเพลงรักอุ่นละมุนซีรีส์ฉลองครบรอบ 30 ปีของช่อง SBS โดยพักอึนบินจะรับบทเป็นแชซงอางหญิงสาวนักไวโอลินอายุ 29 ปีเธอเรียนจบคณะบริหารธุรกิจแต่จู่ๆก็อยากทำตามความฝันมาเรียนทางดนตรีด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและได้รับการสอนจากเพื่อนสนิทยุนดงยุนเธอสอบอยู่ 4 ครั้งจนในที่สุดก็ได้เข้าเรียนใครที่ชอบซีรีส์ที่มีความละมุนและหลงรักดนตรีคลาสสิกไม่ควรพลาดเรื่องนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถรับชมได้ทาง Netflix และ Viu นอกจากเรื่องราวในซีรีส์จะถ่ายทอดออกมาได้ดีแล้วเพลงก่อซีรีส์เรื่องนี้ก็ดีไม่แพ้กันและเรื่องนี้พักอึนบินยังแสดงได้ดีมากๆจากบทบาทของแชซงอาเธอไม่ได้ใช้แค่มุมกล้องหรือตัวแสดงแทนในการเล่นไวโอลินเพราะว่าเธอนั้นสามารถเล่นไวโอลินได้โดยเธอได้เคยเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กและยังได้ไปฝึกเพิ่มเติมเพื่อการแสดงเรื่องนี้อีกด้วยและจากเรื่องนี้เองยังส่งผลให้เธอได้รับรางวัลจากงาน 2020 SBS Drama Award สาขา Top Excellent Award นักแสดงนำหญิงและรางวัล Best Couple Award ร่วมกับคิมมินแจอีกด้วยต่อมาในปี 2021 อึนบิน
ได้กลับมารับบทซีรีส์ย้อนยุคอีกครั้งหนึ่งในเรื่อง The King's Affection ซึ่งคราวนี้เธอจะพลิกบทบาทจากบทบาทเดิมๆที่เคยได้รับมารับบทเป็นองค์รัชทายาทอีฮุยโดยจะได้ประกบคู่กับโรอุน SF9 คำเตือนเนื้อหาจากนี้สปอยเรื่องย่อเล็กน้อยใครไม่เคยดูกดข้ามไปก่อนนะครับเรื่องราวขององค์รัชทายาทอีฮุยที่ได้เกิดมาเป็นแฝดชายหญิงซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามไม่ควรเกิดขึ้นจากผู้มีสิทธิ์สืบทอดราชบัลลังก์จึงมีคำสั่งสังหารแฝดหญิงทิ้งแต่ว่าพระชายาตัดสินใจใช้การฝังเข็มทำให้ใครๆก็คิดว่าแฝดหญิงเสียชีวิตไปแล้วก่อนจะพาหนีออกนอกวังแต่เรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้นจนได้เมื่อแฝดหญิงหรือในชื่อดัมอีได้กลายมาเป็นสาวใช้ในวังจองจีอุนพระเอกของเรื่องได้บังเอิญมาเจอกับดัมอีเข้าและทั้งคู่ก็ได้มาสนิทกันและในเวลาต่อมาดัมอีได้มาเจอกับองค์รัชทายาทเข้าซึ่งองค์รัชทายาทก็เกิดตกใจที่ได้เจอคนที่หน้าเหมือนตัวเองจึงได้อาศัยดัมอีในการสลับตัวเพื่อออกจากวังเป็นครั้งคราวแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อองค์รัชทายาทตัวจริงถูกตามล่าจนเสียชีวิตและเพื่อปกปิดเรื่องนี้ดัมอีจึงต้องปลอมตัวเพื่อทำหน้าที่แทนนับตั้งแต่นั้นมาและเพื่อปกป้องคนรอบตัวไม่ให้ถูกปองร้ายก็เลยต้องโมเมต่อไปว่าเธอคือองค์รัชทายาทตัวจริงเรื่องราวผ่านไป10 ปีจองจีอุนได้กลับมาแผ่นดินโชซอนอีกครั้งหลังจากไปร่ำเรียนถึงอาณาจักรหมิงเขาเป็นคนฉลาดและเก่งทั้งบู๊และบุญรวมถึงร่ำเรียนศาสตร์ในการรักษามาด้วยแต่ก็มีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นอาจารย์ในราชสำนักและได้มาเจอกับองค์รัชทายาทอีกครั้งหนึ่งต้องบอกเลยครับซีรีส์เรื่องนี้พักเอ็ดบินแสดงได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นโดยเฉพาะฉากการยิงธนูที่โคตรเท่ถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือมากๆกับการต้องรับบทผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายและต้องบอกเลยครับว่าอึนบินหล่อมากส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเรื่องนี้มีทั้งหมด20 ตอนใครยังไม่เคยดูสามารถดูได้ทาง Netflix จากผลงานเรื่องนี้เองที่ทำให้อึนบินได้รางวัล Top Excellent Award นักแสดงนำหญิงและ Best Couple Award รวมกับโรอุนจากงาน KBS Drama Awards เรามาดูผลงานอื่นๆที่น่าสนใจของเธอกันบ้างนอกจากผลงานการแสดงแล้วเธอยังเคยไปร้องเพลงในรายการยอนยาลาตงโยเซซังทางช่อง KBS 1เหมือนที่เคยได้กล่าวไว้ว่านอกจากผลงานซีรีส์และภาพยนตร์แล้วอึนบินยังเคยมีผลงานเล่นมิวสิกวิดีโอมาแล้วหลายเพลงตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นปี 2001 เพลงดอลของ Baby Vox ปี 2002 เพลงโคของอีกีชานปี 2009 เพลง Romantic Winter ของคิมจินเพียวปี 2010 เพลง Are We There ของแทยันและเพลง Like a Star ของแทยอน and the One ปี 2011 เพลง Without You ของบงและเพลง You and Me Heart Fluttering ของ Acoustic Collabo และยังมีผลงานอื่นๆเช่น MC ในงาน Seoul International Drama Awards ครั้งที่ 16 ร่วมกับชาอึนอู작년에 이어 올해도 코로나19로 인한 사회적 거리두기 방침에 따라 เธอมีผลงานถ่ายแบบนิตยสารและผลงานโฆษณาอีกหลากหลายแบรนด์ที่ได้มีผลงานมาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนวีซังวังจาแบรนด์เครื่องดื่มลอตเต้ชิลซองร่วมกับคิมซูฮยอน 다음에도 꼭 타이거 마스크 쓰고 와야 돼? 응? โฆษณาเวก้า LTE ร่วมกับอันยองจุนโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมความงาม APU ร่วมกับวง Beast โฆษณา Korea Housing Finance Corporation ที่อึนบินได้เต้นและร้องเพลงด้วย가고도 누구나 이 한마디 집이 제일 좋다 집이 제일 좋아 고마워 고마워 주택금융공사 든든해 든든 โฆษณาหนังสั้น Harry's Soda Talk ในบทบาทของพนักงานอินเทิร์นและบทบาทพนักงานพาร์ทไทม์โฆษณา Eye Serum Eye Soap โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหาร Paldo Bibimion โฆษณาชิลซองไซเดอร์ซีโร่ร่วมกับคังกียองซงคังอีจุนกิและพักมินยองร่วมโปรโมทมหาวิทยาลัยโซกังร่วมงานกับกระทรวงสิ่งแวดล้อมในการปลูกฝังเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนโฆษณาเซรั่มบำรุงผิวลาต้าแพลนโซงานถ่ายแบบนิตยสารเช่นถ่ายแบบนิตยสารไนลอนนิตยสารมารีแคร์โคเรียนิตยสารซิงเกิลโคเรียร่วมกับแบรนด์นาฬิกาทิสโซนิตยสารอารีนานิตยสารวอล์กโคเรียนิตยสารอเลอร์ร่วมกับคิมมินแจนิตยสาร Cosmopolitan นิตยสาร W Korea ร่วมกับโรอุนนิตยสาร The Star Magazine นิตยสาร Esquire Korea Litter Magazine Harper's Bazaar Korea เป็นต้น
เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของพักอึนบินจะมีท่าประจำตัวหลังจากการถ่ายทำเสร็จทุกครั้งซึ่งมีชื่อเรียกว่าท่าปูเองหรือท่าร้องไห้แบบน่ารักนั่นเอง 뿌앵 포즈. 정답입니다. นอกจากไวโอลินแล้วเธอสามารถเล่นเปียโนได้รวมถึงสามารถพูดภาษาอังกฤษ You didn't change your number, right? No, it's the same number. และภาษาจีนได้อีกด้วย Go, 快快前面前面快快 ใครที่หลงรักการแสดงพักอึนบินสามารถติดตาม IG ของเธอตามที่ขึ้นนี้ได้เลยล่าสุดเธอรับบทนำในซีรีส์เรื่อง Extraordinary Attorney Woo ในบทบาทของทนายความอูยองอูผู้ข้างรักหวานทนายความของสำนักงานกฎหมายฮันบาดาเธอเป็นออทิสติกแต่มี IQ สูงถึง 164 มีความจำเป็นเลิศและพร้อมช่วยเหลือลูกความทุกคนที่เดือดร้อนสามารถรับชมเรื่องนี้กันได้ทาง Netflix และยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Witch Part 2 The Other One แม่มดมือสังหารที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2022 โดยเธอรับบทเป็นขยองฮี และผลงานถัดไปของเธอได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ย้อนยุคเรื่อง Boston 1947 ที่เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของนักกีฬาเกาหลีในการแข่งขัน Boston International Marathon ในปี 1947 ที่เป็นการจัดแข่งขันครั้งแรกหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเธอแสดงนำร่วมกับฮาจองอูแบซองอูอิมชิวานและคิมซังโฮรอติดตามกันได้เลยต้องบอกเลยครับว่าผลงานของเธอมีเยอะมากๆและยังมีประสบการณ์ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานรวมๆแล้วกว่า 26 ปี ใครชอบผลงานไหนของเธอกันบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมาหากมีพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงฝากช่องทางติดตามของเราทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง 꼴등은 없다 모두 도전하면 돼 웃음 부신 눈빛 손이